ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสียงหน่อยคนเลี้ยงงัวครับก็จะมาพามาเบิ่งครับฝนตกหนักฝนตกแห้งครับ1 ชั่วโมงผ่านไปครับท่วมซอยเข้าบ้านครับเข้าบ้านแทบบ่ได้เลยครับมาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับตกหนักครับรอบนี้ครับ